ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนใครมีความรู้อะไรแค่เพียงนิดนึงคุณอย่าเพิ่งคิดว่าคุณมาแบ่งปันผู้คนไม่ได้ทุกเรื่องราวของคุณเนี่ยมีคนที่คอยจะรับฟังคุณอยู่อยากรู้ว่าคุณเป็นใครอยากรู้ว่าคุณทำอะไรคุณมีความสามารถอะไรคุณทำอะไรได้นะคะ Drop it to the flow, drop it to the flow then.